แฟนแค่คนเดียวยากมากมีแฟนมากกว่า2คนแล้วทุกวันนี้ถามจริงเหนื่อยไหมครับเจอคนที่ไม่ใช่ชั้นหน้าชั้นอีกบ่อยๆที่เหนื่อยมากอายุ17-18ที่เพิ่งมีแฟนเก่งแฟนหลายๆคนบอกโม้ให้เพื่อนฟังมันก็ดูเท่ประมาณนึงนะครับแต่พออายุมา30กว่ามาคิดอีกทีเราเสียเวลาชีวิตเป็นกับคนที่ไม่ชอบมากขนาดไหนมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่ก่อนจะมีแฟนก่อนที่จะรักใครสักคนก็คงจะดีถ้าเรามีเวลาศึกษาเขาใช้เวลากับความคิดตัวเองบ้างความรักไม่ใช่ทุกอย่างครับไม่ต้องวิ่งเข้าหามันอย่างกับว่าไม่ใช่ต้องวิ่งหามันอย่างกับว่ามันจะหายไปพรุ่งนี้วันนี้แหละแต่ยังไงก็ดีครับเมื่อความรักจบลงชีวิตไม่ได้จบตามความรักไปด้วยเพราะฉะนั้นที่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าวันไหนเดินขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตรักมันเองสวยมากๆไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็ยอมรับซะว่ามันเองสวยถ้าวันไหนตื่นมาแล้วพบว่าชีวิตรักมันดีมากๆก็แค่บอกตัวเองว่าวันนี้ดีจังเลยไม่สนับสนุนให้โลกสวยนะครับและก็ไม่สนับสนุนให้มองโลกแง่ร้ายด้วยเป็นอย่างนั้นเพียงแค่อย่าปล่อยให้เรื่องในเมื่อวานมาฉุดรักเราไม่ให้เดินไปต่อในวันพรุ่งนี้ก็พอวันนี้มีคาถาสั้นๆมาฝากน้องๆหาดใหญ่พี่ๆหาดใหญ่ด้วยคาถาสั้นนิดเดียวเองแค่บอกตัวเองว่าช่างมัน